ต้นลองเคาะปล่องเหล็กสิลูกเดี๋ยวเขาดูความสูงปล่องเหล็กก่อนต้นเคาะอีกทีสิลูกเนี่ยเพราะว่าอยู่ในนี้แน่เลยอ่ะหนูมาช่วงเนี้ยช่วงกลางๆต้นอยากหาอะไรเจาะไปดูมากเลย